สวัสดีครับ เราจะมา compare โปรแกรม 2 ตัวที่จะสอนคือ Rhino 8 Grasshopper Go และก็โปรแกรม Matrix Go นะครับว่า 2 ตัวเนี่ยแตกต่างยังไงนะครับแล้วว่านักเรียนควรจะเลือกเรียนตัวไหนนะครับโปรแกรมที่เรากำลังเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยเป็นโปรแกรม Rhino นะครับซึ่งผมจะเป็น Rhino 8 นะครับเป็น Rhino เป็นโปรแกรมเบสที่ใช้ในการสร้างโมเดลนะฮะบวกกับตัวปลั๊กอินตัว Grasshopper Go ซึ่งก็จะมีพวกปลั๊กอิน Ring Gem และ Jewelry นะฮะมีมากเพียงพอในการใช้งานเลยนะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับโดยที่เบสของหน้าจอยังเป็นของ Rhino อยู่นะทุกอย่างยังเป็นของ Rhino หมดเลยนะฮะกระบวนการสร้างงานคำสั่งการสร้างงานก็ทำบน Rhino นะฮะโดยใช้ปลั๊กอิน Jewelry ของ Grasshopper Go ช่วยในการสร้างส่วนของ Gem และ Jewelry นะฮะจริงๆตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ผมใช้บ่อยมากใช้ในการทำงานข้อดีของ Rhino Grasshopper Go คือว่าตัวโปรแกรม Ryzen ราคาไม่สูงนะครับราคาค่อนข้างถูกเลยนะฮะ Rhino ประมาณ1,000 เหรียญส่วน Grasshopper Go เนี่ยประมาณ10 เหรียญถึง50 เหรียญแล้วแต่ว่าเราเลือกเป็นเวอร์ชันของWindows หรือว่า Macintosh ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทั้ง2ตัวทำงานได้ดีมากนะฮะได้ดีสำหรับคนที่ชอบการทำงานที่เป็น Surface Mirroring ทำงานที่เป็นแบบลักษณะกึ่งฟรีฟอร์มรูปทรงที่ค่อนข้างร่วมสมัยนิดหนึ่งแล้วก็อยากจะมีลายเส้นของตัวเองนะครับแล้วก็มองหาการทำงานที่แบบค่อนข้าง flexible นะครับจริงๆแล้วเนี่ย Rhino เนี่ยเปรียบเสมือนกล้องแมนนวลนะคือเราต้องจัดแต่งอะไรต่างๆมากนะครับการทำงานอาจจะแก้ไขไม่ได้บ่อยแต่จริงๆแล้วก็เพียงพอในการทำงานแล้วนะฮะส่วนโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่ทางเรียนจะเอามาสอนเร็วๆนี้คือเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Matrix Go ซึ่ง Matrix Go เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กอินของ Rhino อีกตัวหนึ่งเพียงแต่ว่าโปรแกรมเขาใหญ่นะจนทำตัวหน้ากากครอบ Rhino ไปเลยนะฮะแล้วก็สร้างตัวทูบาร์หลายตัวที่เป็นของเขาเองยังไงก็ดีนะครับเขาก็จะมีส่วนที่เป็น Rhino อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งการสร้างเส้นของ Rhino นะฮะ Surface Solid ของ Rhino ทุกอย่างของ Rhino อยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะแค่เพิ่มตัวฟีเจอร์คำสั่งที่เป็นส่วนของ Matrix Go ลงไปนะครับเหล่านี้การใช้งานของตัว Matrix Go เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าปลั๊กอินที่จะเกิดขึ้นคำสั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวโมเดลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบ full parametric นะครับคือเราทำแล้วเราแก้ไขได้เราสร้างแล้วแก้ไขได้สร้างแหวนเสร็จแล้วขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้เหมาะกับนักเรียนหรือว่าผู้ประกอบการที่แบบทำงานแล้วแบบจะต้องมีการแก้ไขบ่อยๆนะฮะคือเออเวลาลูกค้าสั่งงานมาแล้วก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวพอยนี้ใหญ่ไปปรับนู่นปรับนี่บ่อยๆMatrix Go เนี่ยจะมีพารามิติกช่วยในการที่จะ record อะไรต่างๆเหล่านั้นแล้วเราจะปรับแต่งได้ง่ายขึ้นนั่นคือส่วนของ Matrix Go นะฮะนี่คือข้อดีเลยนะครับข้อดีมากๆเลยนะฮะสามารถทำงานต่างๆได้เหมือนตัว Rhino เพราะว่ามี Rhino เป็นเบสนะฮะทำงานได้เหมือน Rhino เลยทำงานทุกอย่างได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีข้อบังคับด้วยความที่เขาทำเป็นพารามิติกก็เลยจะมีส่วนของ Dynamic Command มีหลายๆส่วนที่บังคับทำให้เราทำงานผสมผสานกันจริงๆดีนะฮะใช้งานได้ดีเลยข้อเสียหลักๆคือราคา Ryzen สูงนะฮะสูงมากๆเลยนะฮะจึงเหมาะกับบริษัทใหญ่ๆนะฮะที่คือมันราคา Ryzen ทั้ง Rhino แล้วตัว Matrix Go ประมาณ 300,000 นะครับก็200,000 กว่าถึง 300,000 ซึ่งมันจะเหมาะกับร้านด้วยกันที่บอกว่าอยากจะลงทุนทำงานแล้วก็แก้ไขงานลูกค้าแบบหน้าร้านแบบไวๆนะฮะหรือว่าบริษัทใหญ่ๆที่แบบมีทีมงานทีมแคดแล้วก็มีกำลังในการมีงบประมาณในการลงไปนะครับคือทำงานได้ดีมากนะฮะแล้วก็เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการมาเรียนเพื่อไปสมัครงานนะจริงๆบริษัทจิวเวลรี่เราใช้ตัวMatrix Go เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานด้วย Matrix Go พอเราเข้าใจตัวพารามิติกมันก็ง่ายสำหรับเราที่จะไปทำงานต่อในระบบอุตสาหกรรมได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะบางส่วนเขามีนั่นแหละนะฮะแต่จริงๆแล้วทั้ง2ชุดนะฮะ Rhino Grasshopper Go แล้วก็ Matrix Go นะไฟนอลทำงานได้เหมือนกันเลยคล้ายกันเลยนะฮะRhino ก็จะเบาหน่อยราคาเบาทั้งเครื่องสเปค
ในดีเทลในการทำงานรวมถึงราคาของไลเซนส์ด้วยส่วน Metico ก็จะหนักหน่อยนะครับก็คือราคาซอฟต์แวร์ก็จะสูงนะครับจริงๆแล้วสเปคเครื่องที่ใช้รันงานก็ต้องสูงตามไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการเก็บข้อมูลหลังบ้านนะครับคือจะมีการเก็บพวกแคชไฟล์พวกพาราเมตริกต่างๆที่เขาเตรียมไว้เพื่อแก้ไขทำให้ไฟล์จะค่อนข้างหนักเครื่องต้องสเปคสูงหน่อยแรมต้องเยอะนะครับเพื่อจะเก็บข้อมูลฮาร์ดดิสก์ต้องทำงานได้ CPU ต้องเร็วนะฮะในการได้ประมวลผลที่เอาไปเก็บแล้วเรียกคืนกลับมานะฮะก็คือแพงทั้งตั้งแต่ซอฟต์แวร์จนถึงอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานร่วมกันนะแต่ข้อดีก็คือว่าสามารถทำงานและแก้ไขหน้างานได้ง่ายขึ้นดีขึ้นนะครับนี่คือความต่างของ2ตัวเหตุผลที่เราเอาตัว Metico มาสอนนะฮะเพราะว่านักเรียนหลายคนเนี่ยเรียนจบไปแล้วเนี่ยอยากจะไปทำงานนะครับแล้วบริษัทหลายบริษัทเนี่ยก็อยากจะ requirement ตัวนักเรียนที่ใช้โปรแกรมที่เขาเป็นมีแล้วฮะโดยที่เขาไม่ต้องมาสอนใหม่ไม่ว่าจะเป็น Matrix หรือ Metico ก็ตามตอนนี้เนี่ยหลายๆบริษัทก็เปลี่ยนมาใช้ Metico กันเยอะนะครับก็ทำให้นักเรียนที่มาเรียนบางทีต้องไปสมัครงานนะครับก็อยากจะได้เรียนพวกแบบนี้เพื่อให้ง่ายในการสมัครงานนะฮะแต่ว่าคือสำหรับผู้ประกอบการนะครับคนทำงานจริงๆนะครับดูบัดเจ็ตตัวเองดีๆนะครับว่าเราเหมาะกับยังไงลักษณะงานเราเนี่ยเป็นงานที่แบบเป็นงานแค่งานแบบรูปทรงฟรีฟอร์มรูปทรงที่ไม่ต้องใช้เจมากๆอะฮะไม่จำเป็นต้องแก้ไขงานอะไรขนาดนั้นจริงๆปลั๊กอินพวกนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับ Metico ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรคือก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบไปใช้ของปลอมนะฮะคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราทำงานขนาดไหนถ้าเราทำงานแค่แก้ไขงานทำงานแบบรูปทรงเรียบงานแบบแต่งงานธรรมดาพลอยไม่ได้เยอะอะไรแก้ไขงานไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยฮะทำงานเป็นระบบนะครับมีการวางแผนงานเรียบร้อยดีจริงๆRhino แล้วก็ Plug-in Jewelry เหมือนกัน HyperGo ที่เป็นเกือบจะฟรีเนี่ยเพียงพอในการทำงานแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายที่จะใช้อะไรมากมายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นรูปบริษัทเขามีแล้วเขาบอกว่าเขามีกำลังที่จะให้ไลเซนส์ตัวนี้งานเขาบอกว่าต้องการแก้ไขตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาพร้อมจะจ่ายหรือว่าผู้ประกอบการที่พร้อมจะจ่ายแล้วกันนะฮะอย่าพร้อมจะจ่ายก็จริงๆ Metico ถือว่าเป็นจุดขายที่ดีนะฮะทำงานแล้วก็ไปทำงานต่อได้ดีนะฮะผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่าโปรแกรมเป็นของฟรีนะฮะไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยเราใช้ของปลอมมาตลอดเวลาเราควรจะแบบมองว่าเราเหมาะกับแค่ไหนใช้เท่าไหร่ได้ดีนะฮะจริงๆแล้วเวลาผมทำงานจริงๆผมแค่ใช้Rhinoแล้วก็เพียงพอในการใช้งานแล้วใช้ไลเซนส์ที่มีก็เพียงพอแล้วนะครับตัวที่เราซื้อมาเพิ่มเติมก็คือเพื่อประโยชน์นักเรียนที่ไปสมัครงานนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา compare วิธีการทำงานของทั้ง2ตัวในงานเดียวกันให้ดูว่าผลเป็นยังไงต่างกันยังไงนะครับอันนี้ก็คือเราจะทำแหวนเป็นแหวน3 เม็ดนะฮะปกติเลยนะครับพลอย3 เม็ดอันนี้ผมเริ่มจากการลองใช้จากการ์ดฮอปเปอร์โกนะครับก็คือไลโนกับการ์ดฮอปเปอร์โกให้ดูก่อนนะเราจะเริ่มสร้างเห็นไหมครับทูบาร์เหล่านี้เป็นทูบาร์ที่ผมจัดขึ้นมาปรับขึ้นมานะครับตอนนี้ผมใช้บนการ์ดฮอปเปอร์โกเวอร์ชันเกือบจะล่าสุดนะครับจะมีคำสั่งการสร้างมิเลอร์เคิร์ฟต่างๆเวลาสร้างงานก็จะอารมณ์ประมาณเหมือนทำด้วยไลโนนะครับก็คือสร้างแต่เพียงแต่ว่าจะมีปลั๊กอินเจมและจิวเวลรี่นะครับเพราะว่าเราใช้การ์ดฮอปเปอร์โกนะฮะการ์ดฮอปเปอร์โกเนี่ยเป็นตัวปลั๊กอินที่พัฒนามาจากการ์ดฮอปเปอร์นะครับข้อดีของ2ตัวนี้คือการ์ดฮอปเปอร์โกเวลาทำงานนะครับเขาจะมีคำสั่งแบ็กอัพคือเขาสามารถเลือกวัตถุ1 2 3แล้วก็แบ็กไปได้เรื่อยๆก็คือแบ็กในที่นี้คือคำสั่ง create นั่นแหละนะฮะทำให้เราสามารถที่จะสร้างงานจากชุดคำสั่งเดียวกันเหมือนเรากระโดดจัมป์ลงไปจากเจม1 ก้อนใช้ตัวรอง2 ชั้นใช่ไหมครับก็สามารถไปจัมป์แก้ไขเจม1 ก้อนโดยใช้คอนเซปต์เดิมได้เลยถ้าเราไม่ได้จบนะครับสามารถจะจัมป์ในการ
ไปทำงานต่อแบบนี้ได้เลยนะฮะตัว plugin ก็จะมีส่วนของ Gem Jewelry นะคล้ายๆกับตัว Matrix และ Matrix Go เลยนะครับนะแค่วิธีการเซตงานไม่เหมือนกันนะคำสั่งในการจัดงานก็ไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ข้อดีคือมันจะยืดหยุ่นเหมือนไลโน่นะครับคือเราสามารถทำแล้วก็อันกรุ๊ปแล้วก็เริ่มใหม่สามารถแยกว่าส่วนนี้ใช้คำสั่งพรองอีกส่วนหนึ่งไปใช้อีกคำสั่งหนึ่งหรือว่าใช้พรอง 2-3 ตัวมาประกอบกันแบบนี้ทำได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ตัว Rhino Card ก็คือทำได้เลยนะครับตัวนี้ผมทำตัว V พรองนะฮะแยกมาต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นพอยต์สามเหลี่ยมนะฮะตรงมุมเนี่ยผมใช้กลมนะอีกฝั่งหนึ่งผมใช้ V พรองนะผมก็มีเลอร์นะไปอีกฝั่งหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยเราก็ตัดเส้นทั้ง2ตัวได้นะครับการทับโกก็จะมีคำสั่งแบบเขาพยายามทำคำสั่งคล้ายๆ Matrix นะฮะจริงๆแล้วคล้าย Matrix มากๆนะครับก็มีคำสั่งProfile Tracer สร้างหน้าตัดนะฮะ Profile Long to Curve สร้างหน้าตัดระหว่าง2เส้นแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็จัดการสร้างหน้าตัดเห็นไหมครับมีตัวหน้าตัด1 2นะครับแล้วก็ Add Profile แล้วก็ Mirror Profile ได้นะครับสามารถ Edit หน้าตัดในเวอร์ชันใหม่ๆก็ Edit หน้าตัดได้ดีขึ้นนะครับแก้ไขหน้าตัดได้ดีขึ้นมากเลยสามารถที่จะแบบแก้หน้าตัดแล้วก็ Modify หน้าตัดใช้คำสั่งพวกhistory สามารถ modify ทีหลังได้รวมถึงโดยตัวคำสั่งเองก็จะเพิ่มฟีเจอร์ modify ที่ดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมนะครับเห็นไหมนี่แหวนแบบเรียบๆง่ายๆเห็นไหมครับตัวเนี้ยชุดนี้ผมทำให้ดูไวๆนะครับโปรเซสเดียวโปรเซสใช้แค่เจมแล้วก็เห็นไหมฮะมีคำสั่งเจมในจิวเวลรี่จริงๆแล้วข้อดีของฝั่ง Rhino Card Go คือเบาแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับแต่เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าผมทำไปแล้วปรากฏว่าลูกค้าบอกว่ามันสูงไปมันต่ำไปอย่างนี้จะแก้ไม่ได้ผมอยากจะแก้ไขหน้าด้านข้างมันสูงขึ้นอย่างเงี้ยก็จะแก้ยากนะฮะอันนี้คือข้อเสียนะฮะแต่ถ้าผมแพลนงานตั้งแต่แรกนะครับเหล่านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับมันก็คือจบตั้งแต่แรกได้เลยนะครับคือถ้าเราแพลนตั้งแต่แรกว่ามีเทคนิคที่ถูกต้องไว้ว่าเป็นยังไงนะฮะทีนี้แหวนวงเดียวกันนะฮะผมสร้างให้ดูอีกทีเดงด้วยตัว Matrix Go นะ Matrix Go เนี่ยจะเริ่มมีไฟล์ตัว Dynamic นะฮะ Parametric อยู่ข้างๆนะฮะช่วยในการแก้ไขนะฮะฟีเจอร์ในการทำงานเนี่ยก็จริงๆเราสามารถทำไปแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขยกพลอยปรับขนาดหนำเตยทำเสร็จแล้วก็แก้พลอยให้สูงขึ้นปรับหนำเตยให้เล็กลงหรืออะไรต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้จะค่อยๆจัดได้นะฮะตัวนี้ผมทำตัวเฮดก่อนนะเฮดตัวนี้ก็มีทั้งเฮดและตัวรองส่วนตัวนี้สามเหลี่ยมนะออโต้ก็จะให้เลือกว่าเป็น V หรือว่าเป็นหนำเตยกลมนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมเลือกเป็นหนำเตยกลมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัว V มันนะตัว V ใช้เราต้องแบบคอนเซนเทรตกับDynamic ไซส์บาร์ด้านข้างนะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้จริงๆแล้วคือปกติเนี่ยdefault ของ Matrix Go เนี่ยเหมาะในการผลิตมากนะครับ VR ตัวที่มันพับลงมาที่เป็น core setting เนี่ยจริงๆไม่ต้องทำนะไว้ present แต่ Matrix Go เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยเขาทำงานเพื่อ present ได้ดีนะครับทำแล้วเนี่ยเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะไปยกเลิกคืนกลับมาให้เป็นหนังเตยตรงนะฮะเพื่อจะไปปริ้นต่อก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยเราทำเสร็จแล้วเรามาarrangeเรามาแก้ไขความสูงเห็นไหมตำแหน่งไม่สวยเราขยับตำแหน่งมาได้ใหม่ได้น้ำเตยไม่สวยปรับได้เห็นไหมจับยกเราarrangeมันเราสามารถที่จัดการมันขณะทำงานเลยคือวางแผนตอนทำงานแล้วก็แก้ไปได้ด้วยนะทำไปรู้สึกว่ามันเตี้ยไปมันอยากให้มันสูงกว่านี้อะไรเงี้ย
เราก็ไป edit เจมหรือ edit ตัวกระเป๋าได้เลยนะซึ่งถ้าเป็น Rhino Cartopper Go เนี่ยมันจะ edit แบบนั้นไม่ค่อยได้นะทำได้เหมือนกันแต่ไม่สะดวกและ flexible เท่ากับการที่ใช้ plugin ของ Matic Go เนี่ยผมสร้างแหวนเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับผมสามารถพรีวิวแหวนแล้วก็เช็คจากพรีวิวได้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็เช็คแล้วดูว่ามันสวยไหมเห็นไหมเราปรับค่อยๆขยับเข้าขยับออกปรับได้ปรับได้ไม่พอนะครับถ้าเราโอเคแล้วเราทำแล้วก็ยังสามารถปรับแก้ไขได้อีกนะเราสามารถปรับที่โปรไฟล์แก้ไขที่โปรไฟล์อะไรต่างๆได้นะครับแต่มันก็จะไม่เหมือนกับตัวRhino ซะเลยทีเดียวเวลาปรับเราก็ต้องระวังว่าพาราเมตริกมันจะไม่หลุดมันจะไม่ขยับออกจากตำแหน่งนะครับเราจะปรับจุดก็ปรับได้แบบปรับได้เป็นบางจุดเพราะว่าถ้าเราปรับจุดนี้มันจะไปมีผลกระทบต่อจุดอื่นด้วยอะไรเหล่านี้ฮะเห็นไหมครับตัวนี้ผมทำให้ดูไวๆนะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือว่างานนี้พอเสร็จแล้วนะผมสามารถที่บอกว่าก้านแหวนหนาไปผมเปลี่ยนก้านแหวนบางไปผมขยับนะความสูงผมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนพลอยใหม่ย้ายตำแหน่งของไซส์บาร์พลอยด้านข้างใหม่เนี่ยทำได้หมดเลยนะหลังจากนี้นะครับการใส่สีก็คล้ายๆกับตัว Rhino เลยนะเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Matic Go เขาจะเพิ่มฟีเจอร์พวก iJewel ช่วยในการส่งไปเรนเดอร์ได้ไวขึ้นกว่านี้อีกนะฮะผมไม่ได้ทำให้ดูผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นความต่างระหว่างตัวโมเดลของการขึ้นโมเดลของ Rhino และก็ Cartopper Go รวม Rhino Matic ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับก็หวังว่าทุกคนพอเห็นภาพนะครับว่าปลั๊กอิน2ตัวมันต่างกันยังไงนะแต่จริงๆแล้วฟีเจอร์ของ Matic Go เนี่ยดีมากๆในการแก้ไขคือผมก็ลืมแก้ไขให้ดูว่าถ้าเกิดผมทำแล้วผมขยับทีหลังเป็นยังไงนะมันจะช่วยได้มากๆซึ่งเหล่านี้เป็นข้อดีที่ Rhino แล้วก็ Cartopper Go ทำไม่ได้นะทั้ง2โปรแกรมมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะทุกคนพยายามเลือกโปรแกรมให้เหมาะจริงๆ Rhino Cartopper Go เหมาะกับบริษัทขนาดเล็กนะดีไซเนอร์นะครับที่ต้องการทำฟอร์มแบบแปลกๆนะบน Rhino ที่เป็นเซอร์เฟซนะส่วน Matic Go เนี่ยเหมาะกับบริษัทที่พร้อมจะลงทุนนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ประกอบการที่ต้องการทำงานกับบริษัทหรือที่มีตัวพวกโปรแกรมเหล่านี้นะครับนะลักษณะงานที่ต้องการแก้ไขบ่อยๆนะมีการเจาะรูแล้วก็ยกเลิกการเจาะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บ่อยๆนะ full of gemstone นะเป็นลักษณะเหมือนไฟล์จิวเวลรี่ที่มี gemstone เยอะๆก็จะเหมาะกับตัว Rhino Matic Go มากกว่านะครับทางโรงเรียนเราก็จะเริ่มมีโปรแกรม2ตัวนะครับก็สลับเดือนกันไปนะครับก็เพื่อจะให้นักเรียนที่แบบอยากเรียน Rhino Cartopper ก็จะเรียนช่วงหนึ่งนะครับนักเรียนที่ต้องการจะเรียน Matic Go เพื่อที่จะไปสมัครงานหรือว่าจะทำงานต่อก็ค่อยๆไปเรียนอีกช่วงหนึ่งสลับกันไปนะครับเดี๋ยวจะมีตารางเวลาของทั้ง2คลาสมาให้ดูนะครับโอเคครับผมไว้โอกาสหน้ามาเล่าให้ฟังใหม่